ครับสำหรับวันนี้นะครับธนาคารออมสินได้มาจัดกิจกรรม CSR เราใช้ชื่อโครงการว่าออมสินสร้างบ้านป่ารักทะเลไทยนะครับซึ่งเป็นโครงการที่ธนาคารออมสินได้สนับสนุนมาตั้งแต่ปี 2552 แล้วนะครับและครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 แล้วที่ธนาคารออมสินได้มาสนับสนุนในการสร้างปะการังเทียมเพิ่มจำนวน 400 แท่งตามที่ได้เห็นนะครับการสร้างปะการังเทียมก็เพื่อที่จะเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำแล้วเป็นการเพิ่มทรัพยากรสัตว์น้ำตามพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับการฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำชายฝั่งให้อุดมสมบูรณ์ก็จะทำให้ประชาชนหันมาประกอบอาชีพประมงชายฝั่งมากขึ้นนะครับแล้วก็ยังสร้างรายได้ให้มีความมั่นคงแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืนตามนโยบายการพัฒนาสู่ความยั่งยืนของธนาคารออมสินนะครับซึ่งเรามีโครงการโดยรวมว่าออมสินสร้างโลกสีชมพูนะครับเราจะออมทั้งเศรษฐกิจออมทั้งสังคมออมทั้งสิ่งแวดล้อมนะครับนอกจากกิจกรรมที่เราสร้างบ้านป่าแล้วนะครับเรายังมีการสนับสนุนในด้านของคุณธรรมจริยธรรมผู้ที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์เราสนับสนุนให้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ณนครเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นภารกิจที่ธนาคารดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 12 แล้วนะครับโดยใช้งบประมาณ2,85,000 บาทแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกก็คือมีโครงการฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำชายฝั่งเพิ่มความเข้มแข็งของชุมชนและปล่อยพันธุ์ปลาพันธุ์กุ้งนะครับโดยครั้งนี้เนี่ยปล่อยพันธุ์กุ้งกุราดำจำนวน 100,000 ตัวนะครับโดยใช้งบประมาณ2,330,000 บาทนะครับครับนอกเหนือจากนี้ทางธนาคารออมสินได้ร่วมกับมูลนิธิออมสินเพื่อสังคมได้มอบเวชภัณฑ์สามัญประจำบ้านให้กับสตรีและกลุ่มอาชีพจำนวน 50 ชุดเป็นเงิน 15,000 บาทแล้วก็มอบทุนการศึกษา7 โรงเรียนละ 3 ทุนรวมแล้ว 21 ทุนครับกิจกรรมต่างๆที่ผมได้เรียนมานะครับก็ใช้ทุนรวมแล้วกว่า 4,500,000 บาทครับโดยได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกสมาคมประมงแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็จากทีมงานท่านผู้บริหารต่างๆในจังหวัดปัตตานีนะครับแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงแล้วก็โดยเฉพาะกรมประมงด้วยนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับเราได้มาอยู่กลางทะเลเลยนะครับแล้วก็ได้ดำเนินการปล่อยปะการังเทียมนะครับจำนวน 400 แท่งในวันนี้ซึ่งจริงๆแล้วเราทำมาติดต่อกันเป็นเวลา 6 ปีก็จำนวนแท่งปะการังเทียมก็มีระยะทางหลายกิโลเลยนะครับซึ่งก็เป็นแหล่งที่ให้ปลาได้อยู่อาศัยแล้วก็ทำให้ประมงพื้นบ้านของเราก็มีอาชีพจากการจับปลาซึ่งจากการสอบถามมานะครับทำให้ปริมาณปลาและสัตว์น้ำมีเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ยังทำให้พันธุ์ปลาที่หายไปกลับมานะครับโดยที่มีการแข่งขันในช่วงที่ผ่านมาก็มีการตกปลาได้ถึง 13 ชนิดแสดงว่าบริเวณแถวนี้ก็จะเป็นแหล่งอาหารแล้วก็แหล่งสัตว์น้ำที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ชุกชุมก็เป็นแหล่งที่ทำมาหากินของชาวบ้านในอำเภอสายบุรีแล้วก็อำเภอใกล้เคียงในจังหวัดปัตตานีด้วยครับครับเนื่องจากเป็นความห่วงใยพี่น้องประชาชนขององค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับได้มาริเริ่มโครงการเอาไว้เนี่ยนะครับและธนาคารออมสินได้มาเติมเต็มให้กับพี่น้องชาวประมงในอำเภอสายบุรีในอำเภอใกล้เคียงเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้วันนี้สีหน้าของพี่น้องชาวประมงนี่อยู่ดีกินดีขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ทำให้เห็นถึงว่าธนาคารออมสินนะครับได้ใส่ใจแล้วก็มีการสนับสนุนในโครงการพระราชดำริของพระองค์ท่านนะครับและเห็นถึงความสำคัญของปะการังเทียมที่ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นมีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต้องขอบคุณธนาคารออมสินนะครับที่ทุ่มเทแล้วก็ช่วยกันส่งเสริมให้ชาวประมงและพี่น้องประชาชนในอำเภอสายบุรีและอำเภอใกล้เคียงมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับขอขอบคุณครับ